ฐานิสตอรี่นำเสนอจันทราสดงตอนอดีตของเขาบท15ในจวนเซวินอองเซียวหลินกอดสตรีในชุดกระโปรงผ้าไหมสีม่วงพลางถามคนข้างเตียงช้างเป็นอย่างไรบ้างบุรุษชุดขาวเขาพัดจีบและยิ้มตอบว่าแน่นอนว่าสถานการณ์ไม่ดีนักสิทธิ์พี่ของข้าตำแหน่งเซวินอองของท่านช่างนำพาความโชคร้ายมาให้จริงๆเพิ่งจะย้ายจวนเริ่มจากถูกพึ่งอัคคีแดงล้อมโจมตีตามด้วยชายารองของท่านถูกมารฝันรังควานดวงชะตาไม่เป็นมงคลเอาเสียเลยเซียวลินมิได้โมโหเพียงเสียงนุ่มอวิชิงข้ากำลังคุยเรื่องสำคัญกับเจ้าจะพาช้างออกมาจากห้วงฝันได้อย่างไรอวิชิงจุปากหนึ่งทีสิทธิพี่ท่านประเมินข้าสูงเกินไปแล้วเพิ่งรู้ว่าในอดีตตอนอยู่เขาไร้แสงท่านเล่าเรียนวิชากระบี่ข้าเล่าเรียนวิชาปราบปีศาจวิชากระบี่ของท่านสืบทอดเคล็ดลับมาจากผู้อาวุโสส่วนวิชาปราบปีศาจของข้ากลับเรียนรู้ได้ไม่ดีนักข้ารุดมาจากจวนเจ้าอ๋องครั้งนี้นับว่าเสี่ยงอันตรายถึงชีวิตมาช่วยท่านเลยนะเกรงว่าเจ้าอ๋องคิดอย่างไรก็ว่าเหมือนเคินที่เขายกย่องเป็นแขกที่ให้ความเคารพกลับเป็นศิษย์เวียนอ๋องเซียวลินเซียวลินถอนใจหนึ่งทียกเก็บของอาจารย์ข้ายกให้เจ้าอาวีชิงรีบถามจริงหรือเซียวลินไม่พูดมากปลดหยกชิ้นหนึ่งตรงเอวที่ดูแล้วธรรมดาโยนให้อวีชิงอวีชิงรีบรับไว้มือไม้ยุ่งเป็นพันวันฉีกยิ้มหน้าบานโอพระชายาของสิทธิพี่เกิดเรื่องอวีชิงย่อมยินดีช่วยเหลือโดยไม่ปฏิเสธพอกล่าวจบอวีชิงเก็บหยกให้ดีสีหน้าล้อเล่นหายไปมารฝันไม่เหมือนปีศาจระดับล่างตอนนี้ข้าถึงขั้นหาไม่เจอด้วยซ้ำว่ามันซ่อนตัวอยู่ที่ใดด้วยตะบักของข้ามิอาจกำราบปีศาจประเภทนี้ได้ทว่าคิดจะปลุกชายารองให้ตื่นจากฝันใช่ว่าจะไร้หนทางเหตุที่ชายารองไม่ยอมตื่นเพราะลุ่มหลงสิ่งที่อยู่ในห้วงฝันขอเพียงปลุกนางให้ตื่นได้ภายในเวลาที่กำหนดย่อมไม่เป็นอันตรายทว่าการเข้าสู่ห้วงฝันของมารฝันก่อนอื่นต้องมองเห็นความฝันขอตนอย่างทะลุปลุกโปร่งก่อนจึงจะช่วยเหลือผู้อื่นได้หากมิอาจปลุกนางให้ตื่นผู้ที่เข้าไปในห้วงฝันก็จะตายอยู่ในความฝันเช่นกันเมื่อเป็นเช่นนี้สิทธิ์ที่ยินดีจะลองหรือไม่เซียวลินพยักหน้าตอบโดยไม่ลังเลได้อวีชิงกวาดตาขึ้นลงมองเซียวลินแวบหนึ่งท่านชมชอบชายารองผู้นี้จริงๆถึงขั้นมอบสมบัติล้ำค่าของผู้อาวุโสให้กับข้าทั้งยังยินดีเสี่ยงอันตรายเพื่อช่วยนางหรือว่าคุณธรรมและความรับผิดชอบที่ติดตัวท่านมาแต่กำเนิดแผลงฤทธิ์วันนี้ไม่ว่าเป็นใครท่านล้วนยินดีช่วยทั้งสิ้นเซียวลินใคร่ครวญคำพูดของอวีชิงอย่างจริงจังพลางตอบว่ามีเวลาจำกัดมิใช่หรือเลิกพลาดได้แล้วอวีชิงหัวเราะฮ่าเสียงดังที่แท้ท่านก็โมโหเป็นเหมือนกันด้วยชายารองผู้นี้รูปโฉมไม่เลวจริงๆมิน่าสิทธิ์ที่สุภาพนุ่มนวลดังหยกถึงได้มีใจทนุถนอมแต่จะว่าไปท่านชิงชังคุณดูสามสกุลเย่ถึงเพียงนั้นจริงๆหรือข้าว่าแม่นางผู้นั้นน่าสนใจทีเดียวท่านมิได้เห็นคราวก่อนนางถึงกับกล้าทำร้ายเจ้าอ๋องพูดเล่นนั้นส่วนพูดเล่นอวีชิงได้ของล้ำค่าแล้วอย่างไรก็เริ่มตั้งขายอาคมอย่างรวดเร็วบนคอของชายารองมีได้แดงเส้นหนึ่งรอจนได้แดงเคลื่อนไปถึงหลังหูย่อมไม่มีผู้ใดช่วยนางได้อีกดังนั้นก่อนที่ได้แดงจะลามไปถึงท่านต้องปลุกนางให้ตื่นอวีชิงกำชับเสียงขรึมจำไว้ให้มั่นในห้วงฝันของมารฝันหนึ่งบุพภาหนึ่งโลกาล้วนสร้างขึ้นจากสิ่งที่คนหวาดกลัวมากที่สุดและปรารถนามากที่สุดในจิตใจไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นสิทธิพี่ล้วนต้องยึดมั่นในความตั้งใจเดิมก้าวออกจากห้วงฝันของตนเองจึงจะสามารถเข้าสู่ห้วงฝันของชายารองของท่านได้และพานางกลับมาเซียวลินกำกระบี่พยักหน้าอย่างเคร่งขรึมกล่าวข้าเข้าใจแล้วสองมือของอวีชิงทำมุทราอย่างรวดเร็วพร้อมหลับตาท่องคาถาหน้าผากมีเหงื่อเม็ดเล็กผุดซึมฉับพลันพัดจีบหมุนรวดเร็วกลางอากาศและคลี่ออกเข้าไปเวลาเดียวกันบริเวณชานเมืองห่างจากจวนเซวินอ๋อง10 ลี้เด็กหนุ่มในชุดดำเดินอยู่ในป่านี้มีหมอกดำปกคลุมเด็กหนุ่มย่ำไปบนหิมะที่ทับถมบนพื้นเกิดเสียงดังโศกสาดเขายืนมือออกไปปลายนิ้วขาวซีดถูกหมอกดำห่อหุ้มเขากำหมอกดำกลุ่มนั้นหมอกดำดิ้นรนอยู่ในฝ่ามือเขาฐานไถจิ้นเลียริมฝีปากความหิวโหยอย่างหนึ่งทนขึ้นมาจากกระเพาะหมอกดำคล้ายตระหนักถึงบางอย่างแย่งกันหนีออกจากปลายนิ้วเขาในป่าลึกมีดวงตาคู่หนึ่งที่ใหญ่กว่าโคมไฟปรากฏเสียงของมันสะท้อนก้องกลางอากาศเหลวไหลสิ้นดีแค่มนุษย์ธรรมดาถึงขั้นเพ้อฝันอยากกลืนกินไอมันของมันฐานไถจิ้นมองไอมันหายไปด้วยความเสียดายเขาจ้องดวงตาหน้ากลัวกลางอากาศคู่นั้นเสียงเรียกว่าปล่อยนางเสียมารฝันตอบด้วยเสียงอึมครึมเจ้ากำลังเจรจาต่อรองกับข้าเอาสิ่งใดมาแลกเปลี่ยนเสียงของมันทุ้มลึกดังกึกก้องกำปนาดวงตาสีแดงเข้มพิจารณาเด็กหนุ่มตรงหน้าที่ดูผายผอมอ่อนแอ
ในตัวของเด็กหนุ่มตรงหน้ามีกลิ่นอายบางอย่างที่ทำให้มันน้ำลายสอมานฝันหนีออกมาจากรอยแยกของเวร้างเดิมที่หิวจนไส้กิ่วหากมิใช่เพราะมันสังหารคนได้เฉพาะในห้วงฝันเท่านั้นป่านนี้คงกระโจนเข้าใส่ฐานไถจิ้นและขมวบกินอีกฝ่ายเข้าไปแล้วฐานไถจิ้นเอียงศีรษะต่อรองเจ้าคิดว่าข้ากำลังเจรจาต่อรองกับเจ้าหรือเขากุมใบหน้าครึ่งซีกหัวเราะเบาๆเหมือนได้ฟังเรื่องตลกกระนั้นมารฝันอย่างละโมบมอบดวงจิตของเจ้าให้ข้าแล้วข้าจะปล่อยสตรีนางนั้นฐานไถจิ้นโค้งริมฝีปากพลางตอบเสียงค่อยได้มาเอาไปสิไอหมอกของมารฝันห่อหุ้มร่างเขาไว้ในชั่วพริบตาหลีซูซูรุดตามมาเห็นภาพนี้เขาพอดีหนังศีรษะนางแทบจะระเบิดก่อนจะโผล่เข้าไปคว้าตัวเขาไว้ฐานไถจิ้นยืนอยู่กลางหมอกดำขณะหันกลับไปเขาด้วยความรำคาญปล่อยหลีซูซูคว้าตัวเขาไว้เจ้าบ้าไปแล้วหรือเข้าไปในความฝันของสัตว์ประหลาดนี่แล้วเจ้าจะออกมาอย่างไรหนังสือในหอตำรามีบันทึกไว้มารฝันก่อกำเนิดจากความปรารถนาและความยึดติดความปรารถนาในใจยิ่งลึกล้ำยิ่งยากที่จะก้าวออกจากห้วงฝันมีเพียงคนที่ในใจบริสุทธิ์ไร้มลทินจิตใจแข็งแกร่งจึงจะไม่ถูกมารฝันล่อลวงฐานไถจิ้นเป็นจอมมารจะไร้ความปรารถนาไร้สิ่งที่ต้องการได้อย่างไรพูดให้น่าฟังหน่อยคือยอมจำนนเพื่อสาวงามพูดให้น่าเกลียดหน่อยคือรนหาที่ตายประเด็นสำคัญคือเขาตายก็ตายไปเถอะแน่จริงอย่าฟื้นคืนชีพสิมารฝันไม่มีทางกลืนกินกระดูกมารได้กายเนื้อของฐานไถจิ้นหากต้องฝังอยู่ในห้วงฝันของมารฝันจริงสรรพชีวิตในสามพิภพย่อมต้องจบเหตุไปด้วยฐานไถจิ้นมองมือขาวเนียนคู่นั้นที่คว้าจับตนไว้ลิซูซูทางหนึ่งหลบเลี่ยงไอหมอกทางหนึ่งพยายามดึงเขาออกมานางโมโหจนหน้าแดงก่ำเห็นดวงตาของฐานไถจิ้นมีเพียงความเฉยชาจึงอดด่าด้วยความเดือดดาลมิได้หนอนราคาขึ้นสมองเจ้าหรือไรเยี่ยปิงฉางดีเลิศเลองามเฉิดฉันเพียงใดนางก็เป็นภรรยาของคนอื่นเจ้าคนสมองป่วยฐานไถจิ้นเสียงเย็นนางเป็นของข้าให้ตายเถอะลิซูซูอยากจะแทงเขาให้ตายด้วยกระบี่ให้รู้แล้วรู้รอดไปฐานไถจิ้นหลุบตามองหลีซูซูจนรอดนางก็ไม่ยอมปล่อยมือหมอกดำไหลผ่านผิวเนียนนุ่มของเด็กสาวใบหน้านางซีดลงทุกทีเขามองมือของนางกับมือของตนเองที่กลุ่มประสานกันแน่นอ่อนนุ่มทว่ายืนหยัดยามอยู่ในสายตาเขาช่างขัดลูกตายิ่งนักพอเห็นมารฝันดึงดันจะกลืนกินนายเหนือหัวในอนาคตของมันให้ได้หลีซูซูก็บันดาลโทสะเจ้าพวกโง่เง่าทั้งหลายปัญญาเบิกแสงอัศนีประกายม่วงจงฟาดฟันยันแผ่นหนึ่งที่วาดขึ้นอย่างเร่งรีบลอยออกมาจากแขนเสื้อนางสายฟ้าสีม่วงสายหนึ่งที่หนาราวท่อนแขนพุ่งออกจากยันสีเหลืองฟาดฟันไปยังมารฝันไม่อาจกลืนกินฐานไถจิ้นจึงรู้สึกหงุดหงิดมากยังมีเด็กสาวที่เป็นมนุษย์เข้ามาก่อกวนเพิ่มอีกคนอัศนีม่วงฝ่าไอหมอกจนสลายไปมารฝันโกรธเกรี้ยวเป็นพิเศษผ่านไปครู่หนึ่งมันรวมตัวอีกครั้งอย่างรวดเร็วพลางคลี่ยิ้มชั่วร้ายเขามาในฝันให้หมดเลยแล้วกันในตาสีดำของฐานไถจิ้นจ้องมองหลีซูซูมือเล็กขาวเนียนประหนึ่งหยกยังคงคว้าจับนิ้วมือของเขาดวงตาคู่โตของนางสีดำขาวตัดกันชัดเจนริมฝีปากถูกกัดจนเลือดแทบออกถลึงตาจ้องเขาด้วยท่าทางใกล้จะโมโหตายเพราะเขาเต็มทีแม้กระทั่งดาบคนยังเปี่ยมด้วยชีวิตชีวาเช่นนี้ฐานไถจิ้นพลันรู้สึกหงุดหงิดอย่างมากก่อนที่ไอดำจะกัดกร่อนหลีซูซูเขาตวาดเสียงเย็นใส่หัวไปเขาแกะนิ้วมือของนางออกหลีซูซูถูกผลักออกจากหมอกดำนางล้มสุดลงบนพื้นนิ้วมือที่ถูกฐานไถจิ้นออกแรงแกะออกเจ็บยิ่งนักฐานไถจิ้นไม่สนจริงๆว่าจะแกะนิ้วนางจนหักหรือไม่ดวงตาของมารฝันขยับมาตรงหน้านางกระทันหันมาถูกจังหวะพอดีอย่าได้คิดหนีแม้แต่คนเดียวมันสูดดมลำคอของหลีซูซูพลางทอดถอนใจอย่างละโมบไอดำมืดฟ้ามัวดินอบล้อมหลีซูซูไว้ในชั่วพริบตาตอนหลีซูซูตื่นมาบุรุษในอาภรณ์สีฟ้าครามผู้หนึ่งกำลังมองนางด้วยสีหน้าหนักอึ้งนางร้องเรียกอย่างประหลาดใจท่านพ่อท่านเซียนในชุดสีฟ้าครามพยักหน้าหลีซูซูฐานไถจิ้นตายอยู่ในห้วงฝันภารกิจของเจ้าล้มเหลวโกววิส่งเจ้ากลับมาใน500 ปีให้หลังพยามารฟื้นขึ้นมาแล้วเป็นไปได้อย่างไรหลีซูซูพึมพำท่านเซียนถอนหายใจลิขิตสวรรค์คงเป็นเช่นนี้กระมังความเศร้าสลดเสี้ยวหนึ่งวาบขึ้นในดวงตาเขาขณะประคองหลีซูซูขึ้นมาลูกสมุนของพญามารล้อมบรรพตเซียนเหิงหยางเอาไว้แล้วเจ้าหนีไปกับฟูยาเถิดท่านพ่อแล้วท่านล่ะท่านเซียนลูกผมนางบิดาจะร่วมรบเคียงข้างเหิงหยางเพิ่งจะขาดคำลูกศิษย์ที่ร่างกายเต็มไปด้วยเลือดคนหนึ่งทะเลอะทะล่าเข้ามาร้องให้ฟูมฝ่ายเจ้าสำนักศิษย์ที่ฟูยาเขา
หลี่ซูซูเหลือบตาขึ้นก็เห็นนอกประตูสำนักเด็กหนุ่มในชุดคลุมสีขาวปักกระบี่เซียนลงบนผืนดินลึกเขาหลับตาลงนั่งขัดสมาธิที่หน้าประตูสำนักด้วยท่วงท่าพิทักษ์ปกป้องร่างกายเริ่มสูญสลายไปทีละชุ่นหลี่ซูซูวิ่งไปหาเขาอย่างโซซัสโซเซฝูหยาร่างกายของฝูหยาที่สลายไปหลอมรวมกับข่ายอักมิทลาคาสลามาเขาเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับเขตอาคมของสำนักเหิงหยางน้ำตาของนางไหลรินเต็มหน้าโดยไม่รู้ตัวสหายร่วมสำนักที่อยู่ข้างๆเอ่ยว่าล้วนต้องโทษสิทธิน้องหญิงหลีโอกาสเพียงหนึ่งเดียวมอบให้นางกลับทำให้สำนักกลายเป็นเช่นนี้เพื่อรับผิดแทนนางสิทธิน้องฝูหยาถึงขั้นตายเพื่อคุณธรรมคนที่สมควรตายเป็นนางต่างหากใช่ควรจะเป็นนางไม่ควรเป็นสิทธิน้องฝูหยาหลี่ซูซูไม่อาจกอดร่างที่สูญสลายไปเอาไว้ได้ในความพร่าเรือนดวงจิตของเด็กหนุ่มที่ยังไม่แตกสลายไปโดยสมบูรณ์คล้ายจะลืมตาขึ้นฉีกยิ้มให้นางอย่างซีดเซียวสิทธิพี่หญิงยังได้พบท่านอีกครั้งดีจริงๆไม่ควรเป็นเช่นนี้สหายร่วมสำนักกล่าวถูกเป็นเพราะนางไม่อาจคว้าโอกาสสุดท้ายเอาไว้ได้คนที่ตายไม่ควรเป็นฝูหยาควรจะเป็นนางสามพิภพถูกทำลายแล้วฝูหยาตายแล้วท่านพ่อก็จะทำเพื่อสำนักเหิงหยางตายเพื่อพิทักษ์คุณธรรมหลี่ซูซูหยิบกระบี่ของฝูหยาขึ้นมาปราณกระบี่ดุจสายรุ้งสะท้อนใบหน้าดังบุปผาประหนึ่งหยกของเด็กสาวดวงหน้านางมีแต่คราบน้ำตารอยแต้มสีแดงชาติเปล่งประกายร้อนแรงมีคนทอดถอนใจข้างหูนางใช่ทำเหมือนฝูหยานั่นละตายเพื่อคุณธรรมเสียอย่างน้อยก็สามารถช่วยให้สำนักเหิงหยางดำรงอยู่ได้นานขึ้นครู่หนึ่งนางชุกกระบี่เยือกเย็นขึ้นมาให้กระบี่อยู่กลางอากาศและแทงมาที่ตนเองแต่แล้วกระบี่กลับเบนออกจากร่างหลี่ซูซูกระทันแทงเข้าไปในกลุ่มหมอกสีดำหลี่ซูซูร้องตะหวาดข้าเชื่อเจ้าก็บ้าแล้วหมอกดำกรีดร้องเสียงแหลมเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้หมอกดำถูกปราณกระบี่กรีดผ่าและหายวับไปในพริบตาหลี่ซูซูเช็ดน้ำตาบนใบหน้าให้สะอาดวิหกศักดิ์สิทธิ์สีแดงเพลิงตัวเล็กในจุดหลิงไถของนางเปล่งขับขานอย่างภาคภูมิใจแดนมายาถูกทำลายในทันทีหลี่ซูซูพลูลมหายใจมหามคานั้นบริสุทธิ์ไร้ความปรารถนาจึงแข็งแกร่งไร้ความหวาดกลัวจึงกระจ่างแจ้งทว่าตอนนี้จะไปตามหาฐานไถจิ้นกับยี่ปิงฉางได้ที่ใดเล่าเพิ่งจะคิดเช่นนี้ร่างกายพลันถูกคนผลักหนึ่งทีหมอหญิงเหยาเจ้ามัวเมอะไรอยู่พระชายาใกล้คลอดแล้วกันไกลกับน้ำร้อนที่หมอตำแยให้เจ้าเตรียมเล่าข้ารับใช้สาวในชุดสีแดงผู้หนึ่งถึงตาใสหลี่ซูซูอย่างดุดันหลี่ซูซูมองมือของตนเองมือของหญิงสาวหายไปแทนที่ด้วยมือเหี่ยวย่นเหลืองซีดคู่หนึ่งนางได้กลายเป็นสอรีวัยกลางคนผู้หนึ่งอีกทั้งยังเป็นหมอหญิงครั้นเห็นสีหน้าของข้ารับใช้แย่ลงทุกทีหลี่ซูซูพูดออกไปโดยสัญชาตญาณรอประเดี๋ยวข้าจะเอาเข้าไปให้เดี๋ยวนี้ข้ารับใช้พูดขืนเจ้ายังใจลอยเช่นนี้หากพระนางโฮรูเฟยหรือองค์ชายน้อยเกิดเรื่องอะไรฝ่าบาทต้องไม่ละเว้นเจ้าแน่หลี่ซูซูเอ่ยตอบเจ้ากะไม่รู้ตั้งแต่เมื่อใดด้านซ้ายมือของหลี่ซูซูมีน้ำร้อนหนึ่งอ่างกับกรรไกรแม้ในใจนางจะฉงนแต่กลับหยิบของขึ้นมาอย่างคล่องแคล่วและเดินตามข้ารับใช้ไปข้ารับใช้ประกบฝ่ามือพลางพึมพำว่าสวรรค์คุ้มครองพระชายาจะต้องให้กำเนิดองค์ชายน้อยอย่างราบรื่นแน่นอนเสียงฟ้าร้องดังสนั่นคลื่นครั่นสั่นสะเทือนเมืองฟ้าจนเกิดเสียงดังอึงอ่นหลี่ซูซูเงยหน้าก็เห็นเมฆดำรวมตัวกันตรงขอบฟ้าเหมือนไอชั่วร้ายกลุ่มหนึ่งที่มิอาจปัดเป่าออกไปทั่วทุกคนแห่งมีกลิ่นไออับมงคลคุ้มหนึ่งวงเวียนนกนางแอ่นใต้ชายคาตกใจจนกระพือปีกบินไปบินมาเนื้อวังหลวงสีของท้องนภาแทบจะถูกบีบอัดจนกลายเป็นสีน้ำหมึกบุรุษในชุดคลุมลายมังกรสีเหลืองอร่ามรออยู่ข้างนอกด้วยสีหน้าร้อนรนหลี่ซูซูประคองน้ำร้อนอกสั่นขวัญผวานี่มันสถานการณ์ใดกันแน่ก่อนจะจากกันถ้าชอบก็ฝากกดติดตามฐานฮิตสตอรี่กดซับกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไป